เงียบเพื่ออ่านคนโจนาวาโรนะเป็นอดีต FBI นะฮะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษากายเขาบอกว่าสิ่งที่คนไม่พูดเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่พูดในบริบทแบบไทยๆนะมีทั้งการเกรงใจการรักษาหน้าและการเมืองนะถ้าคุณพูดเยอะคุณจะพลาดแต่ถ้าคุณเงียบคุณจะเห็นทั้งสีหน้าน้ำเสียงและความลังเลนี่คือข้อมูลนะที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นคำถามคือคุณกำลังฟังคำพูดหรือกำลังอ่านความจริง